สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านที่ดินคอนโดสวยๆราคาถูกนะคะวันนี้เราจะมานำเที่ยวที่วัดราชเรืองสุขนะคะณสถานที่แห่งนี้จะมีหลวงปู่คกนะคะที่เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านและวัดสถานที่ร่มรื่นและสวยงามมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวชมพร้อมกันเลยนะคะ